ด็กๆ พี่พายุเต่างอย อันนี้คือแฟนคลับตัวยงของคุณเลยค่ะ คุณจินตลาคะ มิวร้องเต่างอยเป็นปะ งง ให้นางเต้นไหมล่ะนางเต้นนะ มิวเต้นไหม งง เดี๋ยวมามิจะเต้นเต่างอยนะอยู่นะโอเค โอเคไหม เต่างอยเต่า เต่างอยเต่างอยนี่อ๋อโอเคเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ยูเต้นเก่งมากลูกยูเต้นเก่งที่สุดเลย เฮ้ย เข้ากลุ่มด้วยได้เปล่าวะ คุณพายุคุณมีแฟนคลับหรือเปล่าใครมาเชียร์ขอเสียงกรี๊ดให้พี่พายุหน่อยคุณต้องเริ่มจากการโบกมือให้แฟนคลับก่อนไปเขานิดนึง